สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นขวดโคคาโคล่าขวดโคคาโคล่า1.5 ลิตรนะครับขวดโค้กครับที่เราดื่มกันหมดแล้วทีเนี้ยจะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับตัวเนื้อพลาสติกยังค่อนข้างดีอยู่ครับดีกว่าทิ้งไปนะครับคนละไม้คนละมือครับนำตัวนี้มาทำเป็นลักษณะของใช้ในครัวเรือนกันครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากขวดพลาสติกขวดโคคาโคล่าครับผม